สวัสดีครับวันนี้เราซื้อขอเล่ากลับมาอีกแล้วนะครับเรายังอยู่กับนี่ครับฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้านะครับภาคนี้เป็นภาคที่4นะครับมูมานลำพองพยองแดนยุทธนะครับผลงานของมาหลวงเฉิงแล้วก็ชิงตันนะครับการแปลของคุณธิตยาและเรียบเรียงโดยคุณบัญชาอ่อนดีจากสำนักพิมพ์บูรพัฒน์นะครับคราวที่แล้วถึงตอนที่ว่าเนี่ยฟงอุ้มศพของโยลั่วไปที่ลานฝึก3 ส่วนของภาคใต้ล่าครับฟงป้าบอกให้คืนโยลั่วมาแต่เนี่ยฟงไม่ยอมนะครับฟงป้าโกรธมากกระโจนฟาดฝ่ามือใส่เนี่ยฟงปู้จิ้งหวินจะออกไปช่วยแต่ช้ากว่าคนหนึ่งครับคนนี้รับฝ่ามือทั้ง2ของสงป้าไว้ได้กลับเป็นคงฉือนั่นเองนะครับเรามาต่อกันตรงนั้นเลยฟงป้าเนี่ยย่อมไม่คิดว่าคนที่จะต้านฝ่ามือทั้ง2ของตนได้เป็นสาวใช้คนหนึ่งแม้แต่คงฉือหรือคนรอบข้างเองเนี่ยก็ไม่เชื่ออันมีเสียงนกแก้วบินวนอยู่บนท้องฟ้าส่งเสียงดังว่าคงฉือเป็นดวงตามาร้ายของนายท่านเจ้าพวกโง่จงดูที่ฝ่าเท้าแล้วมันก็บินจากไปที่ฝ่าเท้าจะมีอะไรถ้าไม่ใช่ฝุ่นดินทรายของลานฝึก3 ส่วนยิ่งหวินให้ทุกคนหลบออกมาก่อนแล้วใช้ฝ่ามือเมคาล่องลอยฟาดใส่พื้นลานฝึกฝุ่นทรายลอยหายออกไปด้านข้างสงป้ารอบชื่นชมว่าฝ่ามือนี้ไม่ต่างอะไรกับมันเป็นผู้ฟาดเองเลยเมื่อฝุ่นหายไปบนพื้นดินลานฝึก3 ส่วนมีข้อความเขียนว่าโยลั่วยังไม่ตายแต่มีเวลาแค่1 เดือนเท่านั้นให้เนี่ยฟงปู้จิ้งหวินและคงฉือนำดวงใจตักหมอมาให้เฮยถงที่วัดเส้าหลินเขาทรงสารแล้วจะมอบยาถอนพิษให้ส่วนต้นล่างก็อยู่ในมือของข้าถ้าไม่มานอกจากโยลั่วจะตายจริงแล้วความลับของข้าพวกเจ้าก็จะไม่มีวันรู้สงป้าโมโหมากไม่คิดว่าวันเดียวจะต้องเสียทีเฮยถงครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยฟงเอ่ยว่าไม่ว่าอย่างไรข้าก็ต้องไปวัดเส้าหลินฉินซวงแนะนำว่าให้เอาพวกไปด้วยดีไหมจะได้ช่วยดูแลกันจิ้งหวินเอ่ยว่าข้าจะไปด้วยเพราะนางก็ระบุว่าข้าจะต้องไปคงชื้อก็ขอไปด้วยเพราะอยากจะรู้ความลับความเป็นมาทั้งหมดสงป้าหายโกรธแล้วบอกว่าถ้าพวกเจ้านำยาถอนพิษมาได้ต่อไปนี้ข้าจะไม่กักตัวโยลั่วอีกจะให้อิสรภาพกับนางและให้ทุกคนตามไปเอาดวงใจตักหมอสงป้าบอกว่าอยากจะรู้ความลับดวงใจตักหมอพวกเจ้าก็ต้องรู้จักตักหมอก่อนตักหมอเป็นสังขปรินายกคนแรกของจีนเดิมเป็นเจ้าชายอยู่ชมพูทวีปเมื่อสำเร็จเห็นธรรมเห็นว่าพุทธศาสนาในชมพูทวีปเริ่มถดถอยจึงเดินทางมาเผยแพร่ศาสนาในจีนในช่วงยุคราชวงศ์จิ้นตะวันออกซึ่งต่อมาพุทธศาสนิกชนนิกายเซนก็รุ่งเรืองแต่ตักหมอเห็นว่ามีแต่เปลือกชาวบ้านกราบไหว้บนบานแต่ไม่มีใครศึกษาธรรมะถึงแม้จะมีวัดอยู่มากมายก็ตามตลอดเวลาในการเผยแพร่ศาสนาก็ถูกพวกชนชั้นสูงราชนิกูลทางการก็คุกคามแต่นอกจากเป็นนักบวชแล้วตักหมอก็ยังมีวิทยายุทธชั้นสูงทำให้รอดพ้นวิกฤตมาได้หลายครั้งแต่พอช่วงวัยชราก็บำเพ็ญเพียรโดยการนั่งสมาธิหันหน้าเข้าหาหน้าผาเป็นเวลา9 ปีในระยะเวลา9 ปีนี้การนั่งฌานย่อมทำให้ตักหมอรู้แจ้งบางประการเอ่ยกับศิษย์รับใช้ว่าฟ้าดินไม่ถูกต้องตรงนี้สงป้าอธิบายความต่อว่าการที่ตักหมอนั่งฌานถึง9 ปีเป็นไปได้ว่าที่จะรู้แจ้งอภิญญาทั้ง5โดยเฉพาะจักษุทิพย์และเชื่อว่าตักหมอมองเห็นอาวุธไร้เทียมทานถ้าปรากฏออกมาโลกมนุษย์จะกลายเป็นอเวจีไปเนี่ยฟงถามว่ายังมีอาวุธไร้เทียมทานมากกว่าบาทปรมัตถ์อีกเหรอปู้จิ้งหวินได้ยินคำว่าบาทปรมัตถ์กับรู้สึกคุ้นหูเป็นอย่างมากแต่นึกไม่ออกสงป้าเล่าต่อว่ากันว่าตักหมอมิเพียงเห็นอาวุธไร้เทียมทานว่าคืออะไรแต่ยังเห็นอีกด้วยว่ามันอยู่ที่ไหนดังนั้นจึงคิดทำลายมันแต่ต้องมรณภาพซะก่อนดังนั้นปณิธานของตักหมอจึงถูกส่งมายังหลวงจินฮุยเขอศิษย์รับใช้หลวงจินผู้นี้ได้ประดิษฐ์ดวงใจตักหมอขึ้นมาเพื่อเป็นการระลึกถึงตักหมอและจารึกที่ซ่อนอาวุธไร้เทียมทานไว้ด้วยแล้วหยิบ
ดวงใจตักมอมาตั้งไว้บนโต๊ะคงชือเห็นแวบแรกก็มีความประสงค์ที่จะช่วงชิงมาอยู่ในมือแต่ก็ยังสามารถห้ามใจไว้ได้ฟงป้าอธิบายต่ออีกว่าจากที่เห็นมันเป็นลูกเต๋าประกอบไปด้วยลูกเต๋าเล็ก81ลูกจะต้องมีกลไกในการเปิดวิธีแก้ปริศนานี้มิฉะนั้นไม่น่าจะเปิดได้เผลอๆอาจจะทำให้ดวงใจตักมอนี้เสียหายไปเลยเพราะว่าหลวงจินฮุยเขอนี้เป็นคนเดียวกับคนที่สร้างตรอกมนุษย์ไม้ในวัดเส้าหลินและต่อมาเมื่อเกิดสงครามชาวต่างชาติวัดเส้าหลินถูกบุกหลวงจินฮุยเขอจึงมอบดวงใจตักมอให้ศิษย์คารวาสผู้หนึ่งนำลงจากเขามาและทายาททุกรุ่นของศิษย์คารวาสนี้ก็ไม่มีใครที่จะลองเปิดเลยปู่จิ้งหวินเอ่ยว่าถึงแม้ดวงใจตักมอจะดูสำคัญมากแต่คงชือน่าจะเป็นคนที่มันให้ความสำคัญมากกว่าเรื่องดวงตามารร้ายทงป้าตอบว่าตอนที่บิดาของคงชือเข้ามาที่พักก็เป็นศิษย์ธรรมดาไม่มีอะไรโดดเด่นแต่ข้าจะให้เนี่ยฟงเป็นผู้ถือดวงใจตักมอไว้ปู่จิ้งหวินที่เป็นศิษย์รองของสงป้าก็ไม่คิดอะไรแต่สงป้าอาจจะไม่ไว้ใจในตัวปู่จิ้งหวินก็เป็นได้เนี่ยฟงตรงที่จะไปอุ้มโยลั่วออกจากห้องสงป้าบอกว่าจะต้องพานางไปด้วยสงป้าบอกว่าเดินทางไปกับวัดเส้าหลินเนี่ยครึ่งเดือนเลยนะพวกเจ้ากลับมาทันแน่เอานางไปก็ภาระเปล่าๆอยู่ทางนี้ข้าจะลองหาหมอดีๆมาช่วยกันพยุงอาการของนางไว้ก่อนไม่แน่อาจจะมีวิธีรักษาอาการของนางก่อนก็ได้เนี่ยฟงจึงยอมวางโยลั่วลงแล้วพวกเนี่ยฟงจิ้งหวินคงชือก็ออกไปเตรียมตัวเก็บสัมภาระเดินทางทันทีที่พวกเนี่ยฟงจากไปแล้วชายชุดม่วงแขนเดียวก็ออกมาจากหลังกำแพงสงป้าไหว้วานให้ชายชราแขนเดียวนั้นคอยติดตามดูพวกเนี่ยฟงเพราะตนเกรงว่าพวกเฮยถงอาจจะล่อเสือออกจากถ้ำก็ได้ชายชรารับปากว่าจะดูแลให้เพราะต้องการจะชำระความแค้นเมื่อ50 ปีกับเฮยถงเหมือนกันชายชราชุดม่วงนี้ก็คือ1 ใน 7ผู้กล้าล่าอสูรที่รอดชีวิตในคราวนั้นนั่นเองแต่มันมีความสัมพันธ์อย่างไรกับสงป้ากันแน่ที่ตั้งของวัดเส้าหลินอยู่ในเมืองลวดหยาในมณฑลเหอหนานพวกเนี่ยฟงเดินทางมาถึงตีนเขาได้ในเวลาแค่7 วันแต่ก็พบค่ำพอดีคงชือเสนอให้หาที่พักกันก่อนแต่เนี่ยฟงอยากจะขึ้นไปสำรวจพื้นที่ก่อนเพราะเฮยถงให้มาที่วัดเส้าหลินนี่ก็จริงแต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้มาหาใครหรือที่ไหนส่วนจิ้งหวินไม่เหมือนว่าจะมาด้วยกันเดินห่างทิ้งระยะอยู่คนเดียววัดเส้าหลินในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเหมือนปิดวัดไม่มีใครมาเยี่ยมเยียนมาขอทดสอบวรยุทธ์เหมือนเมื่อก่อนหลังจากที่หน้าวัดมีข้อความโลหิตของจอมมารเขียนไว้ที่หน้าวัดหลวงจีนในวัดก็เหมือนจะหายไปแทบหมดสิ้นมีคำล่ำลือว่าชาวยุทธที่สงสัยเหตุการณ์ในวัดเส้าหลินและคิดจะลอบเข้ามาขโมยคัมภีร์ที่วัดล้วนแต่หายสาบสูญไปเช่นกันเคยมีพี่น้องจระเข้เงินทองลอบเข้ามาคนพี่สูญหายคนน้องที่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดกับพี่ก็ร้องโวยวายเสียงดังออกจากวัดกลายเป็นคนวิกลจริตมาถึงปัจจุบันในที่สุดก็ค่ำมืดพวกเนี่ยฟงหลงทางอยู่บนเขาทรงสารที่เป็นป่าทึบพลันได้ยินเสียงคนสวดมนต์จึงเดินตามเสียงนั้นไปพอไปถึงต้นเสียงพบคนสวดมนต์แต่เมื่อสังเกตดีๆพบว่าบทสวดมนต์นั้นเป็นการท่องสวดมนต์ย้อนหลังผู้ที่ท่องเป็นบุรุษใส่ชุดคลุมแดงถือไม้เท้าแดงทำการนั่งสวดมนต์อยู่คงชือเห็นแววตาของมันเป็นสีแดงก็จำได้ว่าเฮยถงเคยบอกว่ามันผู้นี้คือเจ้าคัมภีร์มารจึงโพร่งชื่อออกไปเจ้าคัมภีร์มารบอกว่าตอนนี้ข้าสำเร็จวิชาถึงขั้นที่12แล้วจึงอยากจะทดสอบกับดวงตามารร้ายเช่นเจ้าซะหน่อยเจ้าคัมภีร์มารชี้นิ้วลูดไปที่คัมภีร์บทสวดมนต์ตัวหนังสือเล็กๆตัวหนึ่งลอยติดขึ้นมากับนิ้วแล้วตัวหนังสือนั้นก็พุ่งใส่คงชือทันทีเนี่ยฟงรีบคว้าตัวคงชือหลบมาได้แต่ตัวหนังสือพุ่งผ่านไปกระทบต้นสนโบราณด้านหลังระเบิดล้มไปหลาย10 ต้นปู่จิ้งหวินเห็นว่าเป้าหมายของมันเป็นคงชือจึงบอกให้เนี่ยฟงให้จัดการให้คงชือไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนเนี่ยฟงใช้ลมปานม้วนล่างของคงชือคว้างไปไกล20 วาแล้วเพลงเตะว
วายุกระซิบกับฝ่ามือเมฆาลอยล่องก็ซัดใส่เจ้าคัมภีร์มารทันทีเสียงดังขึ้น2 ครั้งเป็นเสียงกระทบกับม่านพลังของเจ้าคัมภีร์มารจนร่างของจิ้งหวินและเนี่ยฟงกระเด็นไปคงชื้อรีบลุกขึ้นมาจะกลับเข้าไปช่วยคนทั้งสองมีเสียงเฮยโถงร้องว่าเจ้ายังไปไม่ได้ดวงตามารร้ายยังไม่ตื่นคงชื้อถามว่าแล้วต้องทำยังไงมีเสียงข้างคาวบินมาทางคงชื้อเป็นพญาดำของเฮยโถงตรงเข้ากัดที่คอของคงชื้อทันทีนางกรีดร้องลั่นผู้จิ้งหวินและเนี่ยฟงได้ยินเสียงร้องของคงชื้อก็มีความเป็นห่วงแต่เจ้าคัมภีร์มารมีแววตาลิงโลดเอ่ยว่าดวงตามารร้ายตื่นแล้วสินะดีเลยมาลองวิชากันแล้วเนี่ยฟงกับจิ้งหวินก็ต้องตาค้างเพราะไม่คิดว่าผู้ที่เดินเข้ามาจะเป็นคงชื้อฉะนั้นนางถึงเปลี่ยนไปได้เช่นนี้ย้อนกลับไปที่ภาคใต้ล่ะตอนที่พวกเนี่ยฟงออกเดินทางไปได้3 วันเหวินเฉาเฉาก็ได้รับคำสั่งให้พาพวก20 คนไปสืบค้นประวัติของคงชื้อที่บ้านเดิมในเมืองเทียนหลินที่ห่างจากเมืองเทียนอินในเขตปกครองของภาคใต้ล่าเพียง20 ลี้บ้านของตระกูลคงก็อยู่นอกเมืองเทียนหลินไปอีก20 ลี้นับว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ห่างจากภาคใต้ล่าไปเท่าไหร่เมื่อเหวินเฉาเฉามาถึงบ้านเดิมของคงชื้อก็พบว่าเป็นบ้านหลังเล็กๆขนาด3 ห้องจึงพาคนเข้าไปค้นในบ้านเครื่องเรือนล้วนถูกฝุ่นจับหนาเตอะแต่ที่แปลกก็คือกลางบ้านกลับมีกระจกทองเหลืองบานใหญ่ที่มีมังกรคู่เป็นกรอบบานตั้งอยู่กลับไม่มีฝุ่นเหวินเฉาเฉาค้นเจอหนังสือประวัติของครอบครัวแต่เหวินเฉาเฉาก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะว่าก่อนที่บิดาของคงชื้อจะเข้าภาคใต้ล่าก็ต้องมีการสืบประวัติย้อนกลับไปถึง3 รุ่นอยู่แล้วก็รู้ว่าบิดาของคงชื้อเนี่ยชื่อว่าคงอีปู่ชื่อว่าคงเจียทวดชื่อว่าคงคุณแต่พอยิ่งพลิกไปแววตาของเหวินเฉาเฉาก็ลุกโผล่รุ่นที่1ถึงรุ่นที่9มีทั้งชื่อทั้งอาชีพก็ไม่น่าตกใจเท่าไหร่แต่ชื่อบรรพบุรุษรุ่นที่10ของคงชื้อทำให้เหวินเฉาเฉาต้องลำพึงว่าที่แท้บรรพบุรุษคนที่10นี้เองที่ไม่ธรรมดาตัวเจ้าคงชื้อก็คงไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยสำคัญกับเหตุการณ์นี้ขนาดไหนเมื่อได้รู้ความลับนี้แล้วเหวินเฉาเฉาก็จะพาพวกกลับอันประตูบ้านก็ปิดลงโดยที่โคมไฟในบ้านก็ดับลงทั้งหมดเสียงดังมาจากกระจกทองเหลืองว่าเหวินเฉาเฉาเจ้าวางประวัติตระกูลคงไว้ข้าจะให้พวกเจ้ากลับไปอย่างปลอดภัยเหวินเฉาเฉาก็ถามไปว่าเจ้าเป็นใครกล้าล่วงเกินภาคใต้ล่ะเสียงในกระจกเปล่งรัศมีรังสีออกมาบรรดาศิษย์ภาคใต้ล่าและเหวินเฉาเฉาถึงกับกระอักโลหิตเสียงในกระจกยังบอกอีกว่าข้าคือมารร้ายเจ้านายของเฮยถงพันมีลูกไฟสีแดงร้อนแรงออกมาจากกระจกล้อมอาวุธในมือของศิษย์ภาคใต้ล่าละลายลงพื้นแต่ไม่ทำอันตรายต่อคนเหวินเฉาเฉาบอกว่าถึงข้าจะคืนประวัติตระกูลคงให้ท่านแต่ข้าก็จดจำไม่ได้แล้วมารร้ายหัวเราะตอบว่าเจ้าไม่ต้องห่วงข้ามีวิธีที่จะทำให้พวกเจ้านี้จำอะไรไม่ได้ไปถึง1 เดือนซึ่งนั่นก็เพียงพอให้ฟงหวินและคงชื้อทำงานที่วัดเส้าหลินจนสำเร็จแล้วเหวินเฉาเฉาร้องบอกบรรดาศิษย์ว่านี้พลันมีมือสีเขียวยื่นออกมาจากกระจกฟาดศีรษะของคนทั้งหมดรวมถึงเหวินเฉาเฉาด้วยแล้วมารร้ายก็ทำลายบ้านเก่าของคงชื้อรวมทั้งกระจกทองเหลืองบานนั้นด้วยในโลกนี้เชื่อกันว่ามีเทวะเมื่อมีเทวะก็ต้องมีมารทั้งเนี่ยฟงจิ้งหวินก็ต้องตกตะลึงที่เห็นคงชื้อเดินออกมาจากแนวป่าร่างของคงชื้อมีกลุ่มหมอกดำครอบคลุมทั่วล่างเห็นคงชื้อเพียงลางๆเท่านั้นดวงตามีประกายสีเหมือนไม่ใช่มนุษย์และเมื่อนางเดินมาใบไม้2 ข้างทางที่นางเดินผ่านก็แห้งและร่วงลงทันทีเจ้าคัมภีร์มารเมื่อเห็นคงชื้อก็รู้สึกท้าทายซัดตัวหนังสือใส่คงชื้อทันทีเนี่ยฟงและจิ้งหวินเห็นอานุภาพของวิชานี้แล้วจึงพุ่งตัวไปคุ้มกันคงชื้อเมื่อใกล้ถึงตัวคงชื้อโบกมือซ้ายพัดใส่เนี่ยฟงและจิ้งหวินให้ลอยถอยออกไปมือขวาปัดตัวอักษรเบี่ยงไปกระทบผนังหินระเบิดเป็นเศษหินทันทีเนี่ยฟงกับจิ้งหวินยิ่งตกตะลึงกับความแข็งแกร่งของดวงตามารร้ายในร่างคงชื้อแต่เจ้าคัมภีร์มารแทนที่จะตระหนกกับหัวเราะชอบใจว่าขนาดดวงตามารร้ายยังตื่นไม่เต็มที่ยังไร้กาจขนาดนี้แต่ตอนนี้ข้าส
สำเร็จวิชาไล้พระสูตรไล้มัคคาขั้นที่ 12อีก3 วันข้าจะสำเร็จขั้นที่ 13ถ้าสำเร็จถึงขั้นที่ 13มารร้ายนายของเฮยถงหรือดวงตามารร้ายเช่นเจ้าก็ไม่มีทางจะรับมือข้าได้แต่วันนี้แค่ขั้น 12ข้าก็สามารถจัดการดวงตามารร้ายที่เป็นครึ่งมารครึ่งมนุษย์ได้ไม่ยากหรอกคราวนี้เจ้าคัมภีร์มารซัดตัวอักษรออกจากคัมภีร์พระสูตรและพระสูตรย้อนกลับ532ตัวพุ่งใส่คงชือใช้กลุ่มหมอกดำกระจายล้อมรอบตัวอักษรเหล่านั้นไว้แต่เจ้าคัมภีร์มารตวาดว่าทำลายกลุ่มหมอกพันสลายไปแล้วตัวอักษรก็หมุนวนอยู่เหนือศีรษะของคงชือและหมอกดำพุ่งกระแทกหมอกดำนั่นอีกครั้งคงชือกระอักโลหิตออกมาแล้วก็ล้มลงไปเนี่ยฟงเข้ามาขวางการจู่โจมของเจ้าคัมภีร์มารจิ้งหวินกระโดดมาเคียงข้างกับเนี่ยฟงเพื่อปกป้องคงชือด้วยครับเราซื้อขอเล่ากับฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้าภาคที่ 4หมู่มารลำพองพยองแดนยุทธในตอนนี้ก็หยุดไว้ก่อนนะครับมาเจอกันใหม่คราวหน้าเราก็จะมาดูกันว่าคงชือที่ว่าเป็นดวงตามารร้ายแค่ครึ่งเดียวนี่กลับได้รับบาดเจ็บเนี่ยฟงและจิ้งหวินจะสามารถปกป้องคงชือไว้ได้หรือไม่เรามาติดตามกันใหม่ในคราวหน้าครับสำหรับวันนี้เราซื้อขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตรียมด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกันขอบคุณครับ